การเลือกอาหารสำหรับเด็กวัย1 ขวบถึง 3 ขวบเป็นเรื่องที่สำคัญที่พ่อแม่ต้องเลือกอย่างระวังเด็กน้อยตัวเล็กๆแต่พลังงานและสารอาหารที่เขาต้องการนั้นไม่น้อยเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรใส่ใจให้ลูกน้อยได้รับทั้งพลังงานและสารอาหารอย่างหลากหลายครบทั้ง5 หมู่ในปริมาณที่เพียงพอวันนี้มีเมนูข้าวต้มหมูสับเต้าหู้ไข่ที่อุดมไปด้วยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตมาฝากค่ะตั้งน้ำซุปก่อนค่ะต้มจนน้ำซุปเดือดใส่หมูสับลงไปต้มให้สุกใส่ข้าวสวยตามลงไปต้มจนข้าวนิ่มแล้วใส่เต้าหู้ไข่ต้มต่ออีกสักครู่ปิดไฟโรยขึ้นฉ่ายสักหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกน้อยแล้วค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปด้วยนะคะ